ทางด้านอามีซาอิดอิราวานีเอกอัครราชทูตอิหร่านและผู้แทนประจำสหประชาชาติก็กล่าวในแถลงการณ์นะครับว่าสาธารณรัฐอิสลามแห่งอิหร่านจะไม่ลังเลใจที่จะใช้สิทธิโดยธรรมชาติในการป้องกันตนเองเมื่อจำเป็นเขาบอกว่าหากระบบการปกครองของอิสราเอลจะกระทำการรุกรานทางทหารอีกครั้งต่ออิหร่านนั้นเนี่ยนะครับซึ่งแน่นอนว่าอิหร่านนั้นจะไม่ทนและจะมีการตอบโต้เนี่ยครับด้วยอาวุธที่หนักมากขึ้นกว่าเดิมนั่นก็คือเป็นการส่งสัญญาณต่อไปยังทางด้านอิสราเอลว่าถ้าหากอิสราเอลนั้นมีการตอบโต้อิหร่านในกรณีดังกล่าวนั้นอิหร่านก็จะยกระดับในการโจมตีอิสราเอลเพื่อเอาคืนเช่นเดียวกันครับนอกจากนี้นะคะมีการรายงานว่าผู้นำสหรัฐอเมริกาอย่างโจไบเดนนะคะพูดคุยกับเจ้าหน้าที่อาวุโสในทีมความมั่นคงของสหรัฐอเมริกาเนี่ยบอกว่าหลังจากนี้ไปเนี่ยทางการของสหรัฐอเมริกานั้นจะไม่เข้าไปมีส่วนร่วมกับการโจมตีใดๆต่ออิหร่านขณะเดียวกันเนี่ยยังบอกด้วยว่าณวันนี้นะทางการของอิสราเอลนั้นถือว่าการโจมตีอิหร่านเนี่ยเป็นชัยชนะมันเหมือนเป็นการบอกแบบไกลๆเนี่ยว่าการตอบสนองเพิ่มเติมจากฝ่ายอิสราเอลนั้นมันไม่จำเป็นแล้วนะคะขณะเดียวกันจอห์นเคอร์บี้โฆษกสภาความมั่นคงแห่งชาติของสหรัฐอเมริกานะบอกว่าณวันนี้เองเนี่ยความสามารถในการป้องกันความเสียหายแสดงให้เห็นว่าทหารหรือว่ากองกำลังของอิสราเอลรวมไปถึงพิสูจน์แล้วว่าทางการของอิหร่านนั้นไม่ได้มีอำนาจทางทหารอย่างมากอย่างที่ทางการอิหร่านได้มีการกล่าวอ้างขณะที่นายลอยด์ ออสตินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมสหรัฐอเมริกามีการพูดคุยหารือกับโยอาฟ กาแลนรัฐมนตรีกลาโหมของอิสราเอลนะคะบอกว่าให้มีการแจ้งสหรัฐอเมริกาล่วงหน้าถ้าเกิดว่าอิสราเอลนั้นจะมีการโจมตีตอบโต้ไปทางการอิหร่านด้วยค่ะครับในขณะที่ทางด้านในส่วนของบรรดารัฐอ่าวอาหรับต่างๆนั้นก็ออกมาเตือนไปยังสหรัฐอเมริกานะครับว่าอย่าใช้ฐานทัพในตะวันออกกลางเพื่อที่จะโจมตีอิหร่านมีการรายงานข่าวนะครับว่าทั้งสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์หรือว่า UAE บาห์เรนโอมานและก็ซาอุดิอาระเบียรวมถึงคูเวตบอกว่าทุกประเทศนั้นยังคงจับตาสถานการณ์ความตึงเครียดระหว่างอิหร่านกับอิสราเอลอย่างใกล้ชิดจากกรณีสถานทูตของอิหร่านในซีเรียนั้นถูกโจมตีเมื่อต้นเดือนนี้ส่งผลให้ทหารอิหร่านเสียชีวิต7 นายแม้ไม่มีการให้ความเห็นจากอิสราเอลแต่รัฐบาลของอิหร่านมั่นใจว่าอิสราเอลนั้นเป็นผู้ลงมือทำอย่างไรก็ตามทุกประเทศในกลุ่มอ่าวอาหรับนั้นตั้งคำถามอีกครั้งเกี่ยวกับข้อตกลงทางทหารร่วมกับรัฐบาลสหรัฐที่เป็นการอนุญาตให้สหรัฐอเมริกานั้นเข้าประจำการในแต่ละประเทศเป็นจำนวนรวมกันไม่ต่ำกว่า 40,000 นายในปัจจุบันทั้งนี้เริ่มมีการประสานงานจากรัฐบาลของหลายประเทศในกลุ่มอ่าวอาหรับนั้นไปยังสหรัฐอเมริกาขอความร่วมมือไม่ให้ใช้ฐานทัพในภูมิภาคเป็นฐานโจมตีอิหร่านและทุกประเทศนั้นกำลังหาทางป้องกันไม่ให้สหรัฐใช้น่านฟ้าแถบนี้เพื่อปฏิบัติการโจมตีอิหร่านหากเกิดกรณีอิหร่านนั้นโจมตีอิสราเอลตอบโต้เหตุการณ์ในซีเรียซึ่งตรงนี้เองเนี่ยครับก็อย่างล่าสุดนั้นอย่างที่บอกครับว่าทางด้านโจไบเดนเองนั้นก็ออกมารับปากรับคำว่าจะไม่ร่วมปฏิบัติการกับทางด้านอิสราเอลแต่อย่างใดนะครับนั่นก็คือว่าบรรดาชาติอาหรับทั้งหลายนั้นเนี่ยเขาก็ขอร้องไปยังสหรัฐอเมริกานะครับห้ามใช้ฐานทัพในประเทศของแต่ละประเทศนั้นเข้าโจมตีอิหร่านครับขณะที่อดีตผู้นำสหรัฐอเมริกานะคะอย่างโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยหลังจากที่ได้มีการปราศัยที่รัฐเพนซิลเวเนียบางช่วงบางตอนเนี่ยเขาบอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นณวันนี้เป็นเพราะว่าภาวะไร้ความเป็นผู้นำของโจไบเดนและยังบอกด้วยว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนี้แสดงถึงความอ่อนแออย่างมากมันจะไม่เกิดขึ้นเลยถ้าวันนี้ตัวของโดนัลด์ทรัมป์นั้นเป็นประธานาธิบดีนะคะประเด็นเรื่องที่โดนัลด์ทรัมป์เนี่ยมีการโจมตีหรือว่ามีการตอบโต้ไปที่โจไบเดนนั้นเกิดขึ้นหลายครั้งอย่างก่อนหน้านี้เนี่ยเขาก็มีการพูดถึงมีการกล่าวอ้างไปที่โจไบเดนว่าวันนี้โจไบเดนกำลังทอดทิ้งอิสราเอลอยู่แต่ถ้าย้อนกลับไปเนี่ยจะเห็นว่าครั้งที่โดนัลด์ทรัมป์เคยดำรงตำแหน่งผู้นำของสหรัฐอเมริกาตัวเขาเองเนี่ยก็เคยมีการรับรองที่ราบสูงโกลันของซีเรียนะคะแล้วก็ยังมีการรับรองเยรูซาเล็มอย่างเป็นทางการในฐานะเป็นเมืองหลวงของอิสราเอลและก็แม้ว่าจะมีการตอบโต้โจมตีไปที่โจไบเดนแต่ตัวของโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยก็ยืนยันแล้วก็เน้นย้ำว่าตัวเขาเองนั้นยังคงมีการสนับสนุนอิสราเอลอย่างเต็มที่เช่นเดียวกันค่ะครับในขณะที่ทางด้านนายพรซาเลมประธานและ CEO ของสถาบันตะวันออกกลางแห่งสหรัฐได้ให้ความเห็นเกี่ยวกับเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยครับบอกว่ามันสำคัญมากอาจจะดูไม่มีนัยสำคัญมากในระยะสั้นแต่เราอาจเห็นว่านี่อาจจะนำไปสู่การบานปลายอีกจากฝั่งอิสราเอลซึ่งสหรัฐนั้นก็พยายามเตือนอิสราเอลเนี่ยไม่ให้ตอบโต้เพราะการโจมตีดังกล่าวนี้สร้างความเสียหายเพียงเล็กน้อยและจนถึงตอนนี้ยังไม่มีการสูญเสียชีวิตแต่อย่างใดรวมถึงอิหร่านก็ออกมาบอกแล้วด้วยว่าเรื่องนี้จะไม่บานปลายอย่างไรก็ตามเนี่ยตนคิดว่าในระยะยาวมันจะเป็นการเปลี่ยนแปลงทั้งสำหรับอิสราเอลและสหรัฐเพราะในช่วง30 ปีที่ผ่านมานั้นอิหร่านจะใช้ตัวแทนที่เป็นกองกำลังติดอาวุธทั้งในเลบานอนซีเรียอิรักและเยเมนและอ้างเสมอว่าอิหร่านนั้นไม่ได้ทำอะไรเลยแต่นี่เป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เพราะว่าอิหร่านนั้นเข้ามาร่วมโดยการใช้อาวุธของตัวเองโดยตรงซึ่งนี่จะเป็นการสร้างเงามืดให้กับอิสราเอลไปอีกนานและส่งผลต่อความคิดของสหรัฐ
ดังนั้นตนจึงคิดว่าในระยะยาวมันจะเป็นเรื่องที่ใหญ่มากอิหร่านนั้นกำลังขีดเส้นสีแดงว่าเมื่อเจ้าหน้าที่นายพลของตนเองนั้นถูกสังหารหรือว่าถูกโจมตีโดยตรงอิหร่านเองก็จะตอบโต้ตนจึงไม่แปลกใจว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครั้งนี้นี่เป็นครั้งแรกที่อิหร่านทำกับอิสราเอลทางด้านในส่วนของพรซาเลมนั้นบอกนะครับว่าตนไม่แปลกใจถ้าอิสราเอลจะไม่ดำเนินการทันทีเพราะอิสราเอลอาจจะตระหนักว่าหากทำอะไรลงไปอิหร่านนั้นก็จะตอบโต้ด้วยและมันก็จะเกิดกระแสใหม่ที่พวกเขาอยากจะหลีกเลี่ยงขณะที่ในทางการเมืองตนคิดว่าเขาจะสามารถต่อรองหาเงินได้จากการที่บอกกับสหรัฐว่าอิสราเอลจะไม่ทำอะไรแต่ในการแลกเปลี่ยนสหรัฐต้องให้อิสราเอลเนี่ยดำเนินการในฉนวนกาซามากขึ้นนอกจากนี้ตนก็ยังกังวลว่าการที่อิหร่านเปลี่ยนแปลงกลยุทธ์ด้วยการยิงขีปนาวุธโดยตรงในเวลาที่ดูเหมือนว่าอิหร่านนั้นกำลังเคลื่อนตัวอย่างรวดเร็วไปสู่การสร้างอาวุธนิวเคลียร์นั่นเป็นการรับรู้ถึงภัยคุกคามที่เพิ่มสูงขึ้นซึ่งอิสราเอลและสหรัฐต้องสร้างความตึงเครียดมากมายกับคำถามทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับอิหร่านนะครับและบอกว่าสำหรับเนทันยาฮูตนก็คิดว่าเขาจะมีเวลาทางการเมืองมากขึ้นอีกเล็กน้อยเพราะสิ่งที่ชาวอิสราเอลไม่เห็นด้วยก็คือสถานการณ์ตัวประกันและสิ่งที่ต้องทำในฉนวนกาซาแต่พวกเขาไม่เห็นด้วยกับเกี่ยวกับภัยคุกคามจากอิหร่านยิ่งเมื่อได้เห็นขีปนาวุธและโดรนเหนืออิสราเอลเป็นจำนวนมากนั่นถือเป็นการยกระดับความกังวลและก็ความตื่นตระหนกทางด้านพรซาเลมทิ้งท้ายด้วยนะครับว่าประการแรกหยุดให้สถานการณ์ระหว่างอิสราเอลและอิหร่านต้องลุกลามส่วนประการที่2คือการหยุดยิงในฉนวนกาซาเพื่อไม่ให้การลุกลามในภูมิภาคเกิดขึ้นสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นแสดงให้เห็นว่าฉนวนกาซานั้นกำลังก่อให้เกิดการบานปลายในพื้นที่อื่นๆซึ่งอาจกว้างกว่านี้มากด้วยดังนั้นด้วยเหตุผล2ประการนี้เพื่อความมั่นคงของภูมิภาคและเศรษฐกิจโลกการหยุดในฉนวนกาซาจึงเป็นสิ่งจำเป็นมากที่สุดครับถ้าย้อนกลับไปเนี่ยจะเห็นว่าการโจมตีนะคะระหว่างอิหร่านกับอิสราเอลนั้นเนี่ยไม่ใช่เป็นครั้งแรกนะคะเพราะว่าถ้าเกิดว่าไปดูประวัติศาสตร์ความเป็นปฏิปักษ์กันมาอย่างยาวนานจะเห็นว่ามีการโจมตีลับหลายครั้งหรือว่าที่เรียกว่าสงครามเงาทั้งทางบกทางทะเลทางอากาศแล้วก็ทางไซเบอร์ย้อนกลับไปนับตั้งแต่ปี 1979 ขณะที่โมฮัมเหม็ด เรซา ชาห์ผู้นำของอิหร่านซึ่งครั้งนั้นเนี่ยถือว่าอิสราเอลนั้นเป็นพันธมิตรตัวเขาเองถูกโค่นล้มจากอำนาจแล้วก็เลยเกิดระบอบประชาธิปไตยเกิดขึ้นใหม่อุดมการณ์ในครั้งนั้นที่มีการเปลี่ยนแปลงก็คือเรื่องของการต่อต้านอิสราเอลหรือว่าช่วงปี 1982 นะคะตอนนั้นเองอิสราเอลเนี่ยบุกไปที่เลบานอนแล้วก็หน่วยพิทักษ์การปฏิวัติของอิหร่านก็มีการทำงานร่วมกันกับชาวมุสลิมนิกายชีอะห์มีการก่อตั้งกลุ่มฮิซบอลเลาะห์ทางการของอิสราเอลเนี่ยมองว่ากลุ่มฮิซบอลเลาะห์นั้นถือเป็นศัตรูที่อันตรายที่สุดตามแนวชายแดนหรือว่าหลังจากนั้นมาเนี่ยช่วงปี 1983 ขณะนั้นกลุ่มฮิซบอลเลาะห์ได้มีการใช้ระเบิดเนี่ยฆ่าตัวตายในการขับไล่กองกำลังตะวันตกแล้วก็อิสราเอลออกจากเลบานอนช่วงปี 1992 ถึง 1994 ขณะที่อาร์เจนตินาแล้วก็อิสราเอลเนี่ยมีการกล่าวหาอิหร่านแล้วก็กลุ่มฮิซบอลเลาะห์ว่าอยู่เบื้องหลังเหตุระเบิดฆ่าตัวตายที่สถานทูตอิสราเอลในอาร์เจนตินารวมไปถึงเหตุระเบิดของศูนย์กลางชาวยิวในอาร์เจนตินาด้วยนะคะส่วนปี 2002 ตอนนั้นมีการเปิดเผยเรื่องของอิหร่านเนี่ยเขามีโครงการในการเสริมสมรรถนะยูเรเนียมแล้วก็ทางการของอิสราเอลนั้นก็มีความกังวลว่าอิหร่านเนี่ยกำลังพยายามในการสร้างอาวุธนิวเคลียร์จนทำให้ทางการอิสราเอลพยายามที่จะเรียกร้องให้มีการดำเนินการที่รุนแรงต่อทางการอิหร่านหรือว่าช่วงที่มีสงครามไซเบอร์ก็คือปี 2010 ตอนนั้นน่ะตัวที่เรียกว่า Stuxnet เป็นไวรัสคอมพิวเตอร์ที่เป็นอันตรายแล้วก็เชื่อว่าได้รับการพัฒนาจากสหรัฐอเมริกาและก็อิสราเอลเนี่ยถูกปล่อยเข้าไปโจมตีโรงงานเสริมสมรรถนะยูเรเนียมที่ไซต์ดีเครียทานัสของอิหร่านถือว่าเป็นการโจมตีไซเบอร์ครั้งแรกนะคะที่มีการเปิดเผยต่อสาธารณะหรือว่าหลังจากนั้นมาก็จะเห็นว่าทางการของอิสราเอลเนี่ยมีการโจมตีโครงสร้างพื้นฐานทางทหารของอิหร่านอย่างในซีเรียก็เกิดขึ้นอยู่บ่อยครั้งจนล่าสุดปี 2022 ผู้นำของสหรัฐอเมริกาอย่างโจไบเดนกับผู้นำของอิสราเอลในคราวนั้นเนี่ยมีการลงนามในคำมั่นร่วมกันในการปฏิเสธอาวุธนิวเคลียร์ของอิหร่านแล้วก็เป็นการแสดงความสามัคคีของพันธมิตรระหว่างสหรัฐอเมริกากับอิสราเอลในการต่อต้านอิหร่านด้วยค่ะครับมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ